มันนะครับมันแล้วตัวหนึ่งมันปลาเนาพี่น้องโอ้ยปลาไหวประเดี๋ยวมายามครับกินปลาอีกแล้วเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งครับเน่าอีกแล้วครับบัดนี้เรื่องตัวแห้งเนาะหัวใหญ่เนาะมันก็ได้เอานั่นเลยล่วงนี่มันเป็นยังสั้นเขาไปเฮ็ดอันนั้นโอ้ย2 โลวันนี้เนาะ2 โลวันแล้ววะเสือกเส้นใดบุมีนะบ่ให้พญาลี่ลอยไป